ดซ่อนเร้นผู้หญิงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะต้องดูแลเป็นอย่างดีและพิเศษด้วยซุกี้ไม่สนใจสิ่งใดนอกจากสิ่งนี้ค่ะNature Mousseทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นเพราะตัวนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะได้มากกว่าเรื่องความสะอาดจริงๆนะคะเพราะผู้หญิงต้องการกลิ่นหอมความเฟรชความสดชื่นนี่มาเต็มเลยค่ะยิ่งอากาศแบบนี้อย่าลืมนะคะต้องใช้มั่นใจทั้งวัน